โอ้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 เจอเสียเพิ่งอยู่ในรั้วอีกตัวแล้วเอาไปเสียไปถ้าเยอะๆอย่างนี้มันไม่ค่อยได้นี้เลยสองจริงเหรอวะมันชอบมีเยอะไอ้พวกเนี้ยเจอหลังนี่แหละวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนต้องมีสิวะหมู่บ้านเนี้ยโอเคกันเรา
กโตไปไหนแล้วไอ้คนเข้าปักพวกเราเออเออไปไม่มีพวกมีพวกมาต่อยเตะด้วยไอ้ไว้เอาต้องเตะไอ้เหี้ยมันต้องเตะเฮ้ยเฮ้ยนู่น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 เตะไว้อีไอ้เกิดไอ้เหี้ยไปตัวละตกยอไอ้เงี้ยดีจ้าแล้วแล้วป๊อปตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงเตะแล้วเอาวะเหี้ยนี่หมดชัวร์เลยเจอเหยื่อวะไปอีกเอ้ยดูดิ่งหนิมละ สวัสดีครับบูมเพิ่งอาบน้ำเลยเสร็จเดี๋ยวออกไปเถอะอ๋อผมเจออาชีพหนึ่งบูม
หลังจากที่ลองมาหลายอาชีพเจออาชีพถูกใจแล้วเนี่ยชื่อ เฮียไม่กูไม่ได้เตะเลยมัน ชื่อไม่คุ้นเลยอ่าไม่แบทเทิลเลดซอสเซอรี่แล้วก็ออร่า